กดเข้าสุดก่อนฉี่มันไม่อืดใส่เราใช่ไหมโอ้ไม่ทำอะไรไม่ทำเต็มซ้ายขวาให้น้องอาหารดอกกันมาดูเพื่อนหน่อยโอ้ไม่ทำอะไรน้องไม่ทำอะไรน้องนู่นแล้วของเพื่อนมาแล้วของเพื่อนเรามา